เรามาเฉลยแบบหัดในคลิปที่แล้วนะครับ3 ข้อข้อนี้นะครับข้อที่6คูณด้วย x ลบ 3ลบ 13คูณด้วย x ลบ 2เท่ากับ1น้องๆครับข้อนี้นะครับเราจะเอา6เนี่ยแจกแจงเข้าไปเอา6แจกแจงเข้าไปมันก็จะกลายเป็น 6x ลบด้วย18ลบ 13x แล้วก็บวกด้วย26เนี่ยน้อง13คูณ2นี่ได้26ลบคูณลบเป็นบวกใครไม่เข้าใจถามนะครับตรงนี้เนี่ย 6x ไปลบ 13x เนี่ยมันจะออกมาเป็นลบ 7x ในขณะที่ลบ18ไปบวก26มันจะออกมาเป็น8ครับเท่ากับ1เตรียมตัวย้าย8ไปทางขวาครับตรงนี้ก็จะกลายเป็นลบ 7x เท่ากับ1ลบ8ซึ่งน้องๆครับ1ลบ8เนี่ยจะได้ออกมาเป็นลบ7มันก็จะกลายเป็น x นะครับมีค่าเท่ากับลบ7หารด้วยลบ7 x ก็เท่ากับ1ครับโอเคข้อ6ใครถูกยกมือครับโอเคที่ทำแบบหันแล้วถูกเนาะเยี่ยมมากครับลองทำความเข้าใจนะครับใครที่ยังไม่ถูกต่อไปข้อที่7นะครับข้อ6ผ่านเราเอา6เนี่ยแจกแจงเข้าไปหน้าวงเล็บเป็นเครื่องหมายลบเราก็กระจายลบเข้าไปนะครับเตรียมตัวข้อที่7 6คูณด้วย x ลบ1ลบกับ 3x บวก 11บวก7เท่ากับ0น้องๆครับตัวนี้เราก็เอา6เนี่ยแจกแจงเข้าไปหน้าวงเล็บเป็นลบกระจายลบเข้าไปตัวนี้ก็จะกลายเป็น 6x ลบ6 6x ลบ6กระจายลบเป็นลบ 3x ลบ 11บวก7เท่ากับ0ทำความเข้าใจครับตัวนี้ก็จะกลายเป็น 6x ลบ 3x มันก็จะเหลือ 3x ครับในขณะที่ลบ6ไปลบ11กลายเป็นลบ10 7ลบ17บวก7ได้ลบ10เท่ากับ0น้องๆก็ย้ายลบ10เนี่ยไปทางขวานะครับมันก็จะกลายเป็น 3x เนี่ยมีค่าเท่ากับ10 x ก็เท่ากับเศษ10ส่วน3ครับซึ่งเราสามารถทำเป็นจำนวนค่าได้เป็น x เท่ากับ3เศษ1ส่วน3ครับมีน้องคนไหนถูกยกมือเลยเยี่ยมมากนะครับใครเข้าใจแล้วช่วยสอนเพื่อนด้วยนะครับบางทีเพื่อนไม่เข้าใจแล้วไม่กล้าถามนะครับน้องๆครับทีนี้เรามาดูข้อที่8ในวงเล็บเนี่ยเราจะเอาพจน์ที่มี x เนี่ยเขาเรียกพจน์ที่คล้ายกันเนี่ยมาบวกกันก่อนข้อที่8นะครับ21ลบ7คูณด้วย 2x บวกลบ9นะครับแล้วบวก 3x เท่ากับ0 2x บวก 3x ได้ 5x ครับ 2x บวก 3x ได้ 5x ครับตัวนี้ก็จะกลายเป็น21ลบ7คูณด้วย 5x ลบ9เท่ากับ0ครับเตรียมตัวเอาลบ7เนี่ยกระจายเข้าไปเตรียมตัวเอาลบ7เนี่ยกระจายเข้าไปลบ7กระจายเข้าไปครับตัวนี้จะกลายเป็น21ลบ 35x บวก97 63เท่ากับ0เนี่ยตรงนี้ต้องระวังลบคูณลบเนี่ยเป็นบวกตรงนี้ต้องระวังลบคูณลบเนี่ยเป็นบวกตรงนี้ต้องระวังทำความเข้าใจใครไม่เข้าใจถามเด้อตรงนี้ก็จะกลายเป็น21นะครับไปบวก63ได้84ลบสาย 5x มีค่าเท่ากับ0ครับเตรียมตัวย้าย84นะครับไปทางขวานะครับมันจะกลายเป็นลบ 35x
มีค่าเท่ากับติดลบแบบ4หารด้วยลบแบบ4ทั้งซ้ายและขวาหารด้วยลบแบบ4ทั้งซ้ายและขวาครับโทษทีครับหารด้วยลบ35หารด้วยลบ35ทั้งซ้ายและขวาใครไม่เข้าใจถามนะครับตัดทอนเลยลบหารด้วยลบจะได้บวกนะครับน้องๆก็ใช้แม่7นะครับตัดทอนใช้แม่7ตัดทอน7คูณ2ได้84 7คูณ5ได้35 x เท่ากับ2เศษ2ส่วน5เอาใครถูกบ้างครับข้อนี้ข้อ8โอเคพื้นฐานเริ่มแน่นแล้วเนาะดีมากเลยนะครับมันจะเป็นพื้นฐานในการเรียนนะระดับต่อไปน้องๆครับในหน้า49ข้อที่9นะครับเตรียมตัวหน้าที่49ข้อที่9เดี๋ยวเราจะเอา2เนี่ยแจกแจงเข้าไปข้อ9เดี๋ยวเราจะเอา2เนี่ยแจกแจงเข้าไป2คูณด้วย4ลบ x ลบ3คูณด้วย x ลบ7ลบ1เท่ากับ 16x เตรียมตัวมีใครจะถามเชิญนะครับลองกระจายเข้าไปลบ1นี้ไม่ต้องเอาลบ3ไปคูณมันนะเพราะมันอยู่นอกเล็บนะครับจักรพันธ์ถามได้เนาะเต็มที่เลยจักรพันธ์เก็บความรู้เต็มแม็กเลยนะครับเอาไว้ใช้สอนเพื่อนได้นะโอเคเยี่ยมมากเบสิกจะได้แน่นนะครับพื้นฐานแน่นมันจะเรียนอย่างอื่นรู้เรื่องหมดนะครับสำคัญตรงพื้นฐานเอา2แจกแจงเข้าไปครับน้อง2คูณ4ได้8 2คูณลบ x ได้ลบ 2x มันจะกลายเป็น8ลบ 2x ตรงนี้แหละครับระวังอีกแล้วลบ3คูณ x ได้ลบ 3x ลบ3คูณลบ7เป็นบวกอะไรครับบวก21อย่าเป็นลบ21นะครับน้องไม่เอานะพอลบคูณลบเป็นบวกทำความเข้าใจต่อไปนะครับน้องๆครับเอาพจน์ที่คล้ายกันมาบวกลบกันเอา8ไปบวก21จะกลายเป็น29 29ลบ1จะกลายเป็น28นะครับลบ 2x ลบ 3x กลายเป็นลบ 5x มีค่าเท่ากับ 16x เตรียมตัวย้าย 16x ไปทางซ้ายย้าย28ไปทางขวามันจะกลายเป็นลบ 5x ไปลบ 16x เท่ากับลบ 28ลบ 5x ไปลบ 16x กลายเป็นลบ 21นะครับโทษทีลบ 21x ครับมีค่าเท่ากับลบ 28น้องก็ย้ายลบ 21เนี่ยไปหารเลยครับ x เท่ากับลบ 28หารด้วยลบ 21ใช้แม่7ครับน้อง74 28 73เยี่ยม x เท่าไรครับ1เศษ1ส่วน3ครับ1เศษ1ส่วน3นี่คือข้อ9นะครับต่อไปข้อ10มีวงเล็บปีกามาหลอกนะครับค่อยๆทำนะครับค่อยๆทำข้อ10นะครับเรามาดูโจทย์ข้อ10 6ลบกับวงเล็บปีกาเปิด 2x ลบ 3x ลบ 4แล้วก็ลบ1นะครับเท่ากับ0เดี๋ยวเราก็จะกระจายลบเข้าไปกระจายลบเข้าไปถ้าพอเข้าใจนะครับน้องๆครับในวงเล็บปีกาเนี่ยเดี๋ยวครูจะกระจายลบตัวนี้เข้าไปก่อนแล้วนำพจน์ที่คล้ายกันเนี่ยมาบวกลบกันตรงนี้ก็จะกลายเป็น6นะครับลบกับวงเล็บเปิด 2x กระจายลบเข้าไปเป็นลบ 3x กระจายลบเข้าไปเป็นบวก4ครับลบ1นะนี่อย่าบวก1นะน้องไอ้ลบ1นั้นมันอยู่นอกเล็บอ่ะน้องลบ1เหมือนเดิมเที่ยวนี้น้องก็เอาพจน์ที่คล้ายกันมาบวกลบกัน 2x ไปลบ 3x ครูขอเปลี่ยนวงเล็บปีกกาเป็นวงเล็บเล็กแล้วนะมันเหลือแต่วงเล็บปีกกาแล้วตรงนี้กลายเป็น6ลบกับวงเล็บเปิดลบ x บวก3เท่ากับ0 6ลบกับวงเล็บเปิดลบ x บวก3เท่ากับ0ทำพอเข้าใจครับ
แล้วน้องก็กระจายลบเข้าไปจากลบ x กลายเป็นบวก x จากบวก3กลายเป็นลบ3ครับ6ลบ3มันจะเหลือ3แล้วน้องๆก็ย้าย3เนี่ยไปทางขวาแล้วน้องๆก็ย้าย3เนี่ยไปทางขวา x ก็จะเท่ากับลบ3ครับทำความเข้าใจเรียบร้อยนี่คือข้อ10นะครับต่อไปข้อ11นะครับกระจายลบกระจายลบกระจายบวกอะไรก็แล้วแต่ลองดูข้อ10ผ่านดูเครื่องหมายให้ดีนะครับในข้อที่11ดูเครื่องหมายให้ดีนะครับในข้อที่11เตรียมตัวกระจาย4เข้าไปเตรียมตัวกระจาย4เข้าไปเตรียมตัวกระจาย4เข้าไปนะครับกระจายเข้าไปน้องๆครับตรงนี้ก็จะกลายเป็น 4x ลบ12ลบ3คูณ3ได้ลบ9ลบ3คูณลบ x ได้บวก 3x ทำความเข้าใจ5คูณ x ได้ 5x 5คูณ2เป็น10เอาลบ9แจกแจงเข้าไปลบ9คูณ8ได้ลบ7 2ลบ9คูณลบ x ลบคูณลบเป็นบวกแล้วก็ตามด้วย 9x ด้านหลังนี้บวก20เหมือนเดิมครับมีน้องคนไหนไม่เข้าใจยกมือครับต่อไปนะครับเราก็จะเอาพจน์ที่คล้ายกันเนี่ยมาบวกลบกัน 4x ไปบวก 3x ได้ 7x ครับลบ21มีค่าเท่ากับ 5x บวก 9x ได้ 14x 10บวก20ก่อนก็ได้30แล้วเอา30ไปลบ72ได้ลบ42ครับแล้วย้าย 14x ไปทางซ้ายตรงนี้มันก็จะกลายเป็น 7x ลบ 14x แล้วเราก็ย้ายลบ21ไปทางขวาครับมันจะกลายเป็นบวก21ครับปึ๊บทำความเข้าใจน้องๆครับไอ้ตรงเนี้ย 7x ไปลบ 14x เนี่ยมันจะออกมาเป็นลบ 7x มีค่าเท่ากับลบ21ย้ายลบ7ไปทางขวาครับมันก็จะกลายเป็น x เท่ากับลบ21หารด้วยลบ7 x จึงได้3ครับใครไม่เข้าใจยกมือครับเปิดหน้าต่อไปหน้าที่50นะครับเดี๋ยวครูจะให้แบบหัดในการทำแล้วก็ให้เวลาในการทำนะครับหน้า50เนาะ12 13 14นะครับเป็นแบบหัดในคลิปนี้นะครับแล้วเดี๋ยวในคลิปหน้าเนี่ยครูจะมาเฉลยแบบละเอียดให้เราเจอกันในคลิปหน้าครับผมครับ